พูดกันถึงเรื่องของนิวเคลียร์นั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาครับนั่นก็คือเรื่องของไฟไหม้ป่าหลายจุดที่กำลังลุกลามบานปลายในรัฐเท็กซัสและตอนนี้เนี่ยมันเข้าใกล้โรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาครับมีการรายงานข่าวว่าเกรกแอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินและเขตภัยพิบัติในพื้นที่60เขตเพื่อรับมือกับไฟป่าหลายจุดที่กำลังลุกลามขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วตามจุดใหญ่ๆที่เรียกกันว่าไฟป่าสโมกเฮาส์ครีกนะครับซึ่งเผาไหม้พื้นที่ไปแล้วเนี่ยราว 1,040 ตารางกิโลเมตรเพิ่มขึ้น2เท่าจากวันจันทร์ที่ผ่านมาทางการนั้นได้ระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งควบคุมแต่ยังไม่สามารถควบคุมได้แม้แต่จุดเดียวเนื่องจากสภาวะอากาศที่ลมแรงอากาศแห้งและพื้นที่ประสบภัยเต็มไปด้วยหญ้าแห้งนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยเกรกแอบบอตได้มีการสั่งอพยพประชาชนที่เมืองแคนาดาซึ่งมีจำนวนประชากร 2,000 คนและอีกหลายเมืองในเขตแพนแฮนเดิลนะครับรวมทั้งสั่งตัดกระแสไฟฟ้าบ้านเรือนจำนวนหลายพันหลังและล่าสุดสั่งยุติการดำเนินงานในโรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ที่เมืองแพนเทคแล้วนะครับพร้อมสั่งอพยพพนักงานทั้งหมดออกจากโรงงานเพื่อความปลอดภัยโดยโรงงานดังกล่าวนั้นเป็นโรงงานประกอบและแยกชิ้นส่วนระเบิดปรมาณูอย่างไรก็ตามโฆษกสำนักงานความมั่นคงนิวเคลียร์แห่งชาติออกมาแถลงว่าโรงงานผลิตอาวุธดังกล่าวมีแผนกดับเพลิงที่มีอุปกรณ์ดับเพลิงครบถ้วนและเจ้าหน้าที่มีความเชี่ยวชาญในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่รัฐเท็กซัสยังเผยว่าไฟป่าได้เผาผลาญบ้านเรือนจำนวนมากที่เขตฮัตชินสันแต่ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุจำนวนและความเสียหายที่แน่นอนได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยไฟมันลุกลามใกล้กับโรงงานผลิตนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาครับก็ต้องสั่งอพยพคนงานออกจากโรงงานทั้งหมดครับนอกจากเรื่องปัญหาเรื่องของไฟป่าที่เท็กซัสแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่มันยังคงเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันก็คือเรื่องของวิกฤตชายแดนทางด้านของรัฐเท็กซัสก็ทำให้มีประชาชนหลายคนเนี่ยรวมไปถึงผู้ว่าการของรัฐเท็กซัสเนี่ยออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนวันนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยความคิดเห็นของประชาชนนะคะที่รัฐเท็กซัสเนี่ยกลายเป็นว่าเกือบจะ 90% เนี่ยต้องการที่จะให้รัฐเท็กซัสนั้นกลายเป็นเอกราชหรือว่าให้กลับมาเป็นเอกราชเหมือน200 ปีที่แล้วเพราะว่าวันนี้เขามองว่ารัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะมีการควบคุมและก็กลายเป็นเกิดปัญหาเรื่องของความแตกแยกกันความคิดเห็นของประธานขบวนการชาตินิยมเท็กซัสอย่างแดเนียลมิลเลอร์นะคะพูดกับสำนักข่าวบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างเท็กซัสกับรัฐบาลกลางสหรัฐวันนี้ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาถึงเรื่องนี้ได้งั้นง่ายที่สุดเลยก็คือรัฐเท็กซัสนั้นต้องไม่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลกลางอีกต่อไปวิธีการตรงนี้แหละจะสามารถที่จะรักษาความปลอดภัยทางชายแดนหรือว่าเรื่องของระบบตรวจคนเข้าเมืองได้อย่างสมเหตุสมผลประเด็นเรื่องนี้มีการพูดมีการเรียกร้องกันมาตั้งแต่ปี 2005 แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลกลางสหรัฐไม่เคยปรับเปลี่ยนถึงประเด็นเรื่องนี้ขณะที่มิสเตอร์วอลเลอร์นะคะแม่บ้านวัย 50 ปีเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองคนที่อยู่ในรัฐเองรู้สึกว่าวันนี้เขาเป็นชาวเท็กซัสอันดับแรกแล้วก็เป็นชาวสหรัฐอเมริกาหรือว่าเป็นชาวอเมริกันเนี่ยอันดับ2และวันนี้ตัวเขาเองเนี่ยกำลังถูกบุกรุกในจำนวนผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาในบริเวณพื้นที่ของรัฐเท็กซัสด้วยค่ะครับคือพวกเขาเองนั้นเนี่ยครับก็ต้องการที่จะให้มีการดำเนินการลงประชามติเนี่ยในการทำเรื่องของ primary vote ของพรรครีพับลิกันที่จะทำกันในรัฐเท็กซัสเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันเพราะว่ามันไม่มีรัฐธรรมนูญมารองรับนะฮะซึ่งการทำนั้นอาจจะผิดรัฐธรรมนูญแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของข้อกฎหมายขึ้นมาการจับกุมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคนเท็กซัสจำนวนหนึ่งนั้นก็บอกว่าพวกเขาต้องการที่จะแยกตัวเป็นเอกราชจากทางด้านสหรัฐอเมริกาหลังจากที่พวกเขาเคยเป็นมีเอกราชเมื่อ200 ปีที่แล้วนะครับในขณะที่การทำ primary vote เนี่ยครับของพรรคเดโมแครตกันบ้างนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ชนะการเลือกตั้งภายในแบบ primary vote ของพรรคเดโมแครตที่รัฐมิชิแกนนะครับแม้จะเกิดการรณรงค์ให้โหวตประท้วงเพราะไม่พอใจที่สหรัฐเนี่ยให้การสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามในฉนวนกาซาซึ่งทำให้มียอดผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกว่า 30,000 รายเนี่ยครับคาดการณ์การเลือกตั้งเบื้องต้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยโจไบเดนนั้นได้คะแนนประมาณ 81%แต่จำนวนผู้ที่ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับกาช่องไม่เลือกผู้สมัครรายใดเนี่ยสูงเกินคาดนะสูงถึง 13%คุณผู้ชมตีเป็นคะแนนนั้นเนี่ยคือมากกว่า 100,000 คนนะลงคะแนนบอกว่าไม่เลือกผู้ใดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นไปตามการรณรงค์หาเสียงไม่สนับสนุนเนี่ยโจไบเดนนะครับในการที่รัฐบาลสหรัฐนั้นเนี่ยไปให้การสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามในฉนวนกาซาจนทำให้มีผู้คนนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เองเนี่ยแม้โจไบเดนนั้นจะได้รับแรงสนับสนุนแต่ว่าหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกกังวลว่าเรื่องของสถานการณ์เวลาถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันต้องไปแข่งกับทางด้านในส่วนของรีพับลิกันคะแนนตรงนี้มันจะถูกเทไปให้รีพับลิกันด้วยหรือเปล่านะครับ
นี่ตรงนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่เดโมแครตนั้นจะต้องหาวิธีการในการแก้ไขเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมนะคะไปที่รัสเซียกันหน่อยนะคะก่อนหน้านี้ช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาเนี่ยทางการของรัสเซียเคยได้มีมาตรการระงับส่งออกน้ำมันเบนซินมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนั้นให้เหตุผลว่าต้องการรักษาเสถียรภาพการตลาดภายในประเทศล่าสุดนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีมาตรการในการระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินเกิดขึ้นอีกครั้งจากการเปิดเผยของผู้นำของรัสเซียก็คือนายกรัฐมนตรีมิคาอิล มิชูตินบอกว่ามีการอนุมัติมาตรการระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินอย่างน้อยๆ6 เดือนซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่1 มีนาคมเนื่องจากว่าความต้องการในประเทศเนี่ยที่มันมีการขยายตัวไม่ว่าจะเป็นในช่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนแล้วก็รวมไปถึงกำหนดการในการซ่อมบำรุงโรงกลั่นน้ำมันประจำปีก็เกิดขึ้นในช่วงนี้พอดีเลยจำเป็นต้องมีการระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินแต่ว่ามาตรการนี้จะไม่มีผลกับสมาชิกสหภาพเศรษฐกิจยูโรเซียนะคะซึ่งเป็นสมาชิกนอกเหนือจากรัสเซียไม่ว่าจะเป็นอาร์เมเนียเบลารุสคาซัคสถานคีร์กิสถานแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของมองโกเลียอุซเบกิสถานเซาท์ออสเซียอัฟคาเซียอันนี้ก็ได้รับการยกเว้นจากมาตรการนี้เช่นเดียวกันค่ะครับไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับงานศพของอเล็กเซย์ นาวานีนะครับซึ่งตอนนี้ได้รับศพนั้นเนี่ยคืนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดนั้นงานศพและพิธีฝังศพของอเล็กเซย์ นาวานีผู้นำฝ่ายค้านคนสำคัญของรัสเซียนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะมีขึ้นในกรุงมอสโกในวันที่1 มีนาคมนี้ก็คือในวันพรุ่งนี้ตามข้อมูลของคีรายามิสโฆษกของอเล็กเซย์ นาวานีหลังจากไม่สามารถหาหอประชุมที่จะเปิดให้ผู้สนับสนุนของเขาเข้าร่วมบอกลาผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียผู้นี้ได้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับทางด้านยามิสนั้นโพสต์ข้อความบน X นะครับบอกว่างานศพของอเล็กเซย์ นาวานีจะมีขึ้นในโบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงมอสโกเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นโดยเธอขอให้ผู้ที่เข้าร่วมงานศพนั้นไปก่อนเวลาและพิธีฝังศพจะมีขึ้นที่สุสานบอริซอฟซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันพันธมิตรของอเล็กเซย์ นาวานีเปิดเผยว่าโบสถ์และหอประชุมหลายแห่งนั้นไม่ยอมรับให้มีการจัดงานศพหรือพิธีฝังศพให้แก่อเล็กเซย์ นาวานีแต่พวกเขายืนการว่ายังไงอเล็กเซย์ นาวานีต้องมีพิธีฝังศพและมีโอกาสที่จะได้บอกลาทั้งนี้อเล็กเซย์ นาวานีนั้นได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันในเรือนจำทางตอนเหนือของไซบีเรียเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในใบมรณบัตรของเขาระบุว่าอเล็กเซย์ นาวานีเสียชีวิตตามธรรมชาติแต่พันธมิตรของอเล็กเซย์ นาวานีกล่าวหาว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเป็นคนสั่งฆ่าอเล็กเซย์ นาวานีครับขณะที่ภรรยาของอเล็กเซย์ นาวานีนะคะก็บอกว่าตอนนี้ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพิธีในการจัดงานศพของสามีของเธอนั้นจะเป็นไปอย่างสงบหรือว่าจะมีตำรวจเข้ามาจับกลุ่มผู้ที่มาร่วมงานศพสามีของเธอกันแน่และก็ยังมีการเรียกร้องนะคะว่าที่อยากที่จะให้รัฐสภายุโรปเนี่ยมีการฟื้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยหรือว่าการเจรจาหรือแม้กระทั่งไปกล่าวหาผู้นำของรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยว่าเป็นการกระทำที่เรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติโดยมองว่าวันนี้โลกเนี่ยเร่งให้ความช่วยเหลือกับยูเครนในช่วงเดือนแรกๆแต่ว่าหลังจาก2 ปีที่มีกับปฏิบัติการพิเศษทางทหารรัสเซียในยูเครนหลายอย่างเนี่ยมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นมีความสูญเสียและก็มีความผิดหวังเกิดขึ้นมากมายแต่ว่าวลาดิเมียร์ปูตินนั้นยังคงอยู่ยังไม่ไปไหนแม้ว่าจะมีเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรเรื่องของอาวุธเรื่องของเงินต่างๆที่มันถูกใช้ไปหมดแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็อยากที่จะบอกว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดต้องการที่จะเอาชนะวลาดิเมียร์ปูตินจริงๆทางสภายุโรปเนี่ยต้องมีการคิดค้นสิ่งใหม่ๆและยังบอกได้ว่าวันนี้นักการเมืองฝั่งยุโรปควรจะมีการเล่นงานวลาดิเมียร์ปูตินหรือว่าพันธมิตรของปูตินมากกว่านี้เพราะวันนี้เรากำลังต่อสู้กับแก๊งอาชญากรรมอยู่ค่ะก็การแสดงออกของทางด้านภริยาของอเล็กเซย์ นาวานีนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ชี้ชัดเจนเลยนะฮะว่าพวกเขานั้นเนี่ยนะฮะสมคบคิดกับสหภาพยุโรปนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกกล่าวหาเนี่ยนะว่าอเล็กเซย์ นาวานีนั้นเนี่ยก็ไปสมคบคิดกับต่างชาติในการที่จะบั่นทอนเสถียรภาพของกองทัพบั่นทอนเรื่องของประเทศและการออกมาพูดของทางด้านภริยาเนี่ยนะฮะก็เห็นชัดเลยนะไปเรียกร้องให้ยุโรปนั้นเนี่ยจัดการกับรัสเซียเรียกร้องให้ยุโรปนั้นจัดการกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินดังนั้นก็คงไม่แปลกนะที่พวกเขานั้นเนี่ยถูกข้อหาต่างๆในการที่จะควบคุมตัวแล้วก็ถูกกักขังเนี่ยนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ